มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมวดีซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ติดกับแม่สอดจังหวัดตากของประเทศไทยกันหน่อยนะครับสงครามนองเลือดที่พม่าในช่วงเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อรัฐบาลทหารผู้ที่ยึดอำนาจในพม่ามา3 ปีก่อนก็พ่ายแพ้อย่างรุนแรงนะฮะและคราวนี้ก็เกิดขึ้นกับชายแดนตะวันออกที่ติดกับประเทศไทยจึงทำให้แม่สอดในช่วงวันที่7 ถึง 9 เมษายนนี้นะฮะก็จะต้องใช้สนามบินแม่สอดจังหวัดตากรับทหารจำนวนกว่า600 คนพร้อมครอบครัวกลับไปยังประเทศทีนี้เราก็ต้องติดตามดูนะครับว่ารัฐบาลของเราจะเอายังไงมันพูดได้มากน้อยขนาดไหนแล้วการที่ทั้งหมดยอมจำนนต่อกองกำลังฝ่ายต่อต้านการพ่ายแพ้ครั้งนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อรัฐบาลพม่าและกระทบอย่างไรต่อประเทศไทยวันนี้เราไขความลับเพิ่มเติมนะครับจากท่านรองผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณต๊อบครับอาจารย์เสรีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะจะถามว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้ส่งผลต่อรัฐบาลพม่าอย่างไงครับก็ส่งผลพอสมควรนะครับโดยเฉพาะกองทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่มะละแหม่งซึ่งควบคุมอำนวยการยุทธในพื้นที่แถบนี้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือการแตกของเมวดีเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับการควบคุมถนนทางหลวงสายเอเชียจากชายแดนไทยเนี่ยเข้าไปผ่านเมวดีผ่านกอราเล็กแล้วก็ไปเชื่อมถึงทะลุถึงย่างกุ้งได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ KNU กับ PDF ก็พยายามจะสร้างเขตควบคุมเป็นชั้นๆนะครับในพื้นที่เหล่านี้อยู่ทีนี้สำหรับทหารพม่าเองเนี่ยก็เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถลำเลียงกำลังพลกลับไปในเขตของเขาได้นะครับเพราะว่ามันถูกยึดถูกสกัดโดยฝ่ายต่อต้านเอาไว้เรียบร้อยแล้วมันก็เลยหวยก็เลยต้องมาตกอยู่ที่สนามบินแม่สอดนะครับที่บ้านเราเพื่อจะลำเลียงพลกลับแต่คราวนี้ตัวแปรสำคัญมันอยู่ที่ทางกะเหรี่ยง KNU กับ PDF ด้วยนะครับว่ามาตกลงกันได้เสด็จน้ำจริงๆแล้วยังในการปล่อยตัวทหารพม่าและครอบครัวกว่า600 คนนะครับมาขึ้นเครื่องที่ทางไทยนะครับเพราะนั้นเกมการต่อรองเนี่ยจะอยู่ที่ทาง KNU ด้วยว่าจะคลายจะปล่อยออกมาหรือจะยังไงนะครับเพราะว่ามันจะมีกลุ่มทหารพม่าบางส่วนเนี่ยไปยอมจำนนแล้วไปอยู่กับกลุ่มของหม่องชิดตูนะครับซึ่งเป็นกะเหรี่ยงBGF นะครับซึ่งกำลังมีอำนาจอิสระมากขึ้นกับอีกส่วนหนึ่งไม่อยากกลับไปเพราะกลัวคาดโทษนะครับเพราะว่าลบแพ้นะครับก็มีกังวลตรงนี้เหมือนกันก็ต้องจับตาดูนะครับค่ะทีนี้อยากจะถามว่ารัฐบาลพม่าเป็นรัฐบาลทหารซึ่งน่าจะเข้มแข็งทางด้านการรบพอสมควรทำไมถึงพ่ายแพ้กับชนกลุ่มน้อยได้ครับผมคิดว่าชนกลุ่มน้อยระยะหลังเนี่ยนะครับได้ไปรวมพลังกับ PDF นะครับกองทัพประชาชนของรัฐบาล NUG ก็ทำให้มีการรวมของทั้งสองก๊กเนี้ยทำให้มีพลังอำนาจในการสู้รบมากขึ้นบวกกับตลอดห่วงปีนี้รวมถึงปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาปรับการรบก็คือลักษณะที่ว่าชนกลุ่มน้อยในพื้นที่แต่ละจุดเนี่ยให้เคลื่อนพลเป็นสายยาวเหมือนแนวลูกศรนะครับจากที่ตั้งของตัวเองเนี่ยแล้วยึดระเบียงเมืองตามแนวลูกศรเนี่ยนะครับเพื่อจะทิ่มแทงเข้าไปที่ใจกลางของประเทศพม่านะครับเช่นพวกขถิ่นที่อยู่ทางเหนือก็เคลื่อนจากทางเหนือเนี่ยลงมายึดเส้นทางยุทธศาสตร์ไปมันเดเลย์นะครับพวกกะเหรี่ยง KNU เนี่ยเขาก็ยึดนะครับตรงเมียวดีใช่ไหมครับแล้วเพื่อจะเข้าไปควบคุมแถวย่างกุ้งแล้วก็จะตีขึ้นไปที่เนปิดอร์นะครับร่วมกับทางทัพของกะยาหรือ KNPPวันนี้มันเข้ามาสารพัดเลยในทุกทิศทุกทางเนี่ยนะครับบวกกับกองทัพพม่าเองลบมา3 ปีแล้วอ่อนล้าแพ้สะสมขวัญกำลังใจตกต่ำนะครับก็เลยทำให้เป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่ผมยังยืนยันนะครับว่ายังมีอะไรต้องทำอีกมากสำหรับฝ่ายต่อต้านถึงจะเอาชนะนะครับรัฐบาลทหารหรือกองทัพพม่าได้อย่างเต็มที่แล้วเราก็ยังไม่แน่ชัดว่าทหารพม่าจะรวบรวมกำลังแล้วมาเอาคืนหรือเปล่าในศึกที่เมียวดีนะครับเพราะว่ามันก็มีหน่วยรบเช่นกองพันทหารราบอยู่ในพื้นที่ตรงรัฐกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็ตรงภาคตะนาวศรีเนี่ยเป็นหลาย10 กองพันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นหน่วยรบมีหลายจุดตอนนี้ก็ในเมียวดีก็แตกในบางจุดที่สำคัญแต่ว่าจุดอื่นๆเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับก็คือหลังจากที่เขาได้เมียวดีแล้วเนี่ยมันจะเกิดการฮึกเหิมไปที่มะระแหม่งมันเดเลย์ย่างกุ้งและเนปิดอร์ต่อไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดได้4 เมืองนี้มาเนี่ยโอ้โหรับรองเลยว่าฝ่ายชนกลุ่มน้อยฮึ
ฮึกเหิมมากเลยถ้าเกิดเขาได้4 เมืองนี้เพิ่มเติมแน่นอนครับแล้วอยู่ในแผนการด้วยทั้งของกองกำลังชนกลุ่มน้อยกับทางรัฐบาล NUG นะครับเช่นทางคชินที่อยู่ทางเหนือเนี่ยเขาก็ต้องควบคุมมันดาเลย์ไว้ให้ได้นะครับทางกะเหรี่ยง KNU เนี่ยเขาต้องไปต่อนะครับไปต่อตามเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกและทางหลวงสายเอเชียซึ่งมันสามารถโยงไปถึงย่างกุ้งได้นะครับและในประวัติศาสตร์การรบของพวกกะเหรี่ยง KNU เนี่ยก็เคยล้อมนะครับกรุงย่างกุ้งแล้วก็แถบปากน้ำอิราวดีมาแล้วนะครับในช่วงสงครามกลางเมืองพม่าหลาย10 ปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในแผนของเขาพวก KNPP หรือกะยากะเหรี่ยงยางแดงซึ่งอยู่ตรงข้ามแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนในบ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็ยึดพื้นที่ในรัฐกะยาได้เยอะแล้วก็ทำให้กองทัพพม่าในรอยก่อตกอยู่ในสถานที่ยากลำบากและอีกประมาณ100 กว่าโลเนี่ยมันมีทางลัดไปถึงชานกรุงเนปิดอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องยึดครองแล้วก็จะไหลไปสู่เมืองสำคัญในเขตพม่าภาคกลางนะครับอาจารย์ครับถ้าเทียบกำลังคนแล้วเนี่ยทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ที่พม่ารวมถึงรัฐบาลทหารเมียนมาถ้าเทียบแล้วเนี่ยใครเสียเปรียบได้เปรียบมากกว่ากันในช่วงเวลานี้ครับตอนนี้ก้ำกึ่งครับเพราะว่ากองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยเขารวมตัวกันเป็นพันธมิตรมากขึ้นแล้วก็ไปผสานกำลังกับกองทัพประชาชนของรัฐบาล NUG นะครับก็ทำให้กองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยถ้ารวมกันแล้วกับ PDF ในหลายๆพื้นที่เนี่ยก็มีจำนวนหลายหมื่นหรือเฉียดแสนนะครับส่วนกองทัพพม่าเนี่ยปฏิบัติการหลักๆยังเป็นกองทัพบกอยู่ใช่ไหมครับกองทัพบกเนี่ยถือพลประมาณ300,000 บวกลบนะครับแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยมันคนที่พร้อมรบจริงๆเนี่ยแล้วบวกกับที่เสียชีวิตอะไรด้วยขวัญหนีดีฟอกันไปด้วยเนี่ยมันน่าจะเหลือประมาณสัก100,000 กว่านะครับเพราะนั้นเขาถึงเกณฑ์ทหารเพิ่มเพื่อเอากองหนุนขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยไอ้การเกณฑ์ทหารที่เพิ่งออกไปเป็นกฎเหล็กทุบลงไปนะครับมันต้องใช้เวลาในการไปเอาผู้คนมาแล้วก็เข้าค่ายฝึกซึ่งจะต้องรอเวลาเป็นเดือนๆนะครับแต่เสนาธิการกองทัพพม่าเขาก็มั่นใจว่าไอ้การบังคับการเกณฑ์ทหารตามกฎหมายเนี่ยแม้จะทำให้มีประชาชนบางส่วนเนี่ยหนีเข้าไปเพิ่มกำลังพลให้กับฝ่ายตรงข้ามแต่ว่ามันก็สามารถจะได้กำลังลบมาส่วนหนึ่งนะครับซึ่งถ้าได้ประมาณสัก100,000 นายในระยะไม่กี่เดือนเนี่ยมันก็จะเพิ่มกำลังพลให้กับกองทัพพม่าทำให้ไม่พ่ายตลอดนะครับสามารถยืนระยะกู้สถานการณ์ได้ในบางจุดอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนในมุมกองทัพพม่าเพราะนั้นก็ยังสูสีกันอยู่อาจารย์พูดประเด็นนี้มาผมทำให้สงสัยว่าเอาแล้วกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยที่แบบมีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมองไปถึงท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยอาจารย์พอบอกได้ไหมว่าท่อน้ำเลี้ยงหรือคนที่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์หรือมีเงินสนับสนุนมาเนี่ยเป็นใครหรือมาจากต่างประเทศหรือว่ามันคนในประเทศกันแน่มันมีจากหลากหลายแหล่งเลยนะครับกรณีแรกคือรัฐบาล NUG เนี่ยเขาก็มีกระทรวงกลาโหมใช่ไหมครับแล้วเขาก็มีแผนการเพิ่มปริมาณทหารมันก็มีคนเข้ามาร่วมเพื่อทำสงครามปฏิวัติกับ2เนี่ยรัฐบาล NUG เขาก็มีหน่วยงานเฉพาะเลยนะครับในการรวมเยาวชนหนุ่มสาวเพื่อไปสร้างสิ่งประดิษฐ์ทางการทหารนะครับเช่นไปต่อปืนใหญ่ขึ้นมานะครับหรือไปทำโดรนกามิกาเซ่อะไรที่หลากหลายแล้วก็นำเข้าส่งออกวัสดุอุปกรณ์จากหลากหลายแหล่งนะครับก็มีเงินทุนสนับสนุนเช่นจากประชาชนคนพม่าจำนวนหนึ่งนะครับที่เกลียดทหารพม่าเขาก็ทำเงินบริจาคให้นะครับแต่ก็มีการซัพพอร์ตจากต่างประเทศด้วยอีกแรงเช่นอาวุธยุทโธปกรณ์ยกตัวอย่างกลุ่มที่ปฏิบัติการในรัฐฉานเหนือตอนปฏิบัติการ1027เนี่ยได้จากไหนได้อาวุธหนักๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่ตรวจพบเนี่ยก็ made in China นะครับมาจากทางจีนนะครับก็ต้องอย่าลืมว่ากองกำลังในรัฐฉานเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มว้าเนี่ยอาวุธรถถังต่างๆเขารับมาจากจีนอยู่แล้วเขาก็ distribute กระจายต่อไปให้กลุ่มแนวร่วมพันธมิตรของเขาเนี่ยในการลบพุ่งต่อตีกับทหารพม่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนก็เข้ามามีบทบาทด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีมหาอำนาจหรือประเทศอื่นนะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นว่ารัฐบาล NUG เขาเน้นการพัฒนาสหพันธรัฐประชาธิปไตยซึ่งมันก็เป็นโรลโมเดลของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็สนับสนุนให้กำลังใจนะครับรัฐบาล NUG ด้วยอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีหลากหลายปัจจัยแต่ผมอยากให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงนะครับว่าที่กองกำลังชนกลุ่มน้อยกับกองทัพ PDF นะครับมีสมรรถนะการรบได้มากขึ้นเนี่ย
เพราะว่าเขาก็นะครับเกณฑ์กองทัพเกณฑ์กำลังพลของเขาด้วยเหมือนกัน ก็คือพวกทัพชาติพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีระบบการเกณฑ์ทหารของเขาเหมือนกันนะครับเขาก็จะมีการไปตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็ให้ครอบครัวเนี่ยนะครับโดเนทบุตรชายบุตรสาวอะไรอย่างเงี้ยในครอบครัวเนี่ยให้มา บ้านเลยเหรอ ทำได้ดีด้วยไปขอถึงบ้านเลยครับคือทำกันหมดกองทัพชาติพันธุ์ก็ทำมานานแล้วต้องรวมกันสามัคคีเพราะยามศึกกันนะเขาทำได้ดีมากๆด้วยอาจารย์ถามคำถามสุดท้ายค่ะอันนี้จะมีผลกระทบกับประเทศไทยอย่างไร และท่าทีของประเทศไทยที่เหมาะสมควรเป็นเช่นไรครับผมคิดว่ามันทำให้เอาเฉพาะเรื่องแม่สอดเมวดีนะครับก็ทำให้ภูมิทัศน์เศรษฐกิจความมั่นคงในลุ่มน้ำเมยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเพราะว่าอำนาจการควบคุมทั้งเรื่องของภาษีศุลกากรนำเข้าส่งออกหรือจัดระเบียบความมั่นคงเนี่ยแต่ก่อนกองทัพพม่าจะเด่นมากนะครับตอนนี้พลังกองทัพพม่าลดลงก็จะกลายเป็นอำนาจของ KNU กับ PDF นะครับที่โดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วตัวแสดงเหล่านี้ก็จะยึดฐานทหารพม่ามากขึ้นจะยึดครองเมืองต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วเส้นทางลำเลียงสินค้าบริการจากประเทศไทยเข้าพม่าเพื่อไปสู่ประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับรวมถึงความมั่นคงพลังงานพวกท่อก๊าซต่างๆเนี่ยเราจะต้องประเมินความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันการแชร์โปรฟิตหากกลุ่มต่างๆเหล่านี้เข้าไปควบคุมแทนที่กองทัพพม่าเนี่ยมันจะใช้สูตรไหนใช้แนวอะไรยังไงในการจัดสรรปันแบ่งกันนะครับแต่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะวางจุดยืนก็คือเราน่าจะกระชับความสัมพันธ์กับกองทัพพม่าอยู่แม้ว่าทหารพม่าจะอำนาจลดลงแต่ใจกลางของประเทศที่เนปิดอร์และเมืองทหารอื่นๆเนี่ยมันยังไม่ถูกตีแตกนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยก็ยังดูแลอยู่เพราะนั้นความสัมพันธ์แบบเป็นทางการในหลายๆเรื่องกับหน่วยงานราชการในบ้านเราเนี่ยยังต้องไปต่อระหว่างกรุงเทพเนปิดอร์นะครับเพียงแต่ว่าในภูมิทัศน์ชายแดนประเทศไทยก็ต้องเตรียมซีนาริโอสำรองก็คืออาจจะเปิดแพลตฟอร์มในการติดต่อเจรจาหรือมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับ KNU PDF หรือกลุ่มอื่นๆให้มากขึ้นนะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้อาจจะเริ่มแบบ KNU อาจจะเริ่มรู้สึกว่าสมัยก่อนประเทศไทยก็อาจจะช่วยเหลือหรือสนิทสนมกับ KNU นะครับแต่พอระยะหลังๆเนี่ยไปสนิทสนมกับกองทัพพม่ามากแต่ตอนนี้กองทัพพม่าแพ้ในหลายๆสมรภูมิเนี่ยนะครับน่าจะติดต่อกับเขาเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติเพราะว่าเขามีอำนาจต่อรองเพิ่มสูงขึ้นนี่ก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วเราจะบริหารความสัมพันธ์กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มากหน้าตาเนี่ยยังไงยังไม่นับกลุ่มที่แปลกๆอีกนะครับเช่นในลุ่มน้ำเมยจะมีหม่องชิตู่ใช่ไหมครับคือเขาเป็น BGF เป็นทหารที่อยู่ใต้โครงสร้างกองทัพพม่าแต่ระยะหลังเขาถอดออกจากระบบ BGF นะครับไม่ได้รับคำสั่งจากกองทัพพม่าแต่ก็ยังสงวนท่าทีว่าก็ไม่ได้นำกองกำลังของเขาซึ่งเป็นกะเหรี่ยง BGF เนี่ยไปรวมกับ KNU ยังมีโพสิชันอยู่กลางๆเพราะนั้นเขาก็รอให้แต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับเข้ามาติดต่อนะครับเพื่อจะทำให้เขามีอำนาจต่อรองสูงขึ้นแล้วเขาก็ควบคุมเมืองเศรษฐกิจที่มีทุนสีเทาด้วยนะครับได้ครับขอบคุณครับได้ประเด็นสำคัญแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับกับการไขความลับเพิ่มเติมนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ดุลยภาคครับขอบคุณครับผมสวัสดีนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ